เลี้ยวเขาทำนะครับคนระวังดีๆครับไปแล้วไปนี่เราก็ถึงจุดหมายกับที่เดิมครับเส้นเดิมของประเทศวันนี้โอ้ไปอีกรอบหนึ่งสุดยอดจะไม่ถอยครับไม่มีครับไม่มีอ้าวน้ำมันหมด